ายกันเลยใช่ไหมฉันไม่คิดมากเลยถ้าเธอไม่หายหน้าไปเกิดอะไรเกิดอะไรอธิบายให้ทีกรุณาฝากข้อความอยู่เรื่อยไปก็เหมือนว่าเธอไม่สนใจว่ามีฉันไม่เคยโทรมาคุยวันก็ไม่ตรงกันก็โทรเข้าไปไม่รับสายกันให้ฉันแปลยังไงสัญญาณไม่ดีหรือหัวใจมีปัญหาเครือข่ายรักใครซ้อนมาโทรไปสายเลยไม่ว่างเบอร์ที่ให้ไว้ไม่รู้เผลอลบทิ้งไปหรือยังหรือตอนที่สายไม่ว่างกำลังโทรหาคนอื่นไม่สบายใจที่เห็นเธอเป็นอย่างนี้นี่ไม่น่าใช่วิธีคนรักกันฉันนั้นคิดถึงเธอก็หวังว่าเธอคงเหมือนกันแต่โทรเข้าไปไม่รับสักวันยังรักกันจริงหรือเธอสัญญาณไม่ดีหรือหัวใจมีปัญหาเครือข่ายรักใครซ้อนมาโทรไปสายเลยไม่ว่างเบอร์ที่ให้ไว้ไม่รู้เผลอลบทิ้งไปหรือยังหรือตอนที่สายไม่ว่างกำลังโทรหาคนอื่นโทรมาคุยวันก็ไม่ตรงกันโทรเข้าไปไม่รับสักวันยังรักกันจริงหรือเธอสัญญาณไม่ดีหรือหัวใจมีปัญหาเครือข่ายรักใครซ้อนมาโทรไปสายเลยไม่ว่างเบอร์ที่ให้ไว้ไม่รู้เผลอลบทิ้งไปหรือยังหรือตอนที่สายไม่ว่างกำลังโทรหาคนอื่น